ธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคงจะเคยได้ยินได้ฟังพระท่านเทศน์ท่านขึ้นอุเทศน์หรือว่าท่านบรรยายให้ฟังตั้งแต่สมัยทำชั้นตรีก็เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแต่ว่าเวลาออกเสียงบาลีเนี่ยส่วนมากเลยที่เราได้ยินเราก็จะไปจำเสียงเชื่อว่าเวลาออกเสียงเนี่ยก็จะไปจำการออกเสียงว่านัตถิตัณหาสมานาทีเราก็เข้าใจว่าเอ่อสมาเนี่ยไปติดกับนาทีแต่ว่าเมื่อมาดูภาษาบาลีแล้วปัญหาติดกับสมาเรียกว่าตัณหาสมานาทีนะเวลาแปลก็แปลว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีถ้าเกิดว่าเอ่อสมาเนี่ยไปติดกับนาทีก็จะแปลว่าตัณหาเสมอด้วยแม่น้ำไม่มีอืมอืมเสมอไปติดกับแม่น้ำมันก็ผิดความหมายไปในความหมายท่านกล่าวว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีไม่ใช่ว่าตัณหาเสมอด้วยแม่น้ำไม่มีอืมแล้วก็ถ้าจะไปดูให้ชัดเจนก็ต้องไปดูคำอธิบายเพราะท่านอธิบายว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีอืมเราขึ้นแม่น้ำก่อนแม่น้ำทำไมเสมอด้วยตัณหาไม่มีแม่น้ำจะเสมอกับตัณหาไม่มีแสดงว่าแม่น้ำเนี่ยมันมันพร่องนะแม่น้ำมันพร่องบ้างมันพร่องบ้างมันเต็มบ้างมันแห้งบ้างเนี่ยแม่น้ำเนี่ยนะบางทีมันก็เต็มบางทีมันก็พร่องบางทีมันก็แห้งไปเลยแม่น้ำเนี่ยแต่ว่าตัณหาเสมอกับตัณหาเนี่ยแต่มันเทียบเท่าตัณหาไม่มีแสดงว่ามันไปเทียบเท่ากับตัณหาไม่ได้ปฏิเปรียบเทียบกับตัณหาไม่ได้เพราะตัณหาเนี่ยมันยังไงมันพร่องตลอดเลยมันพร่องตลอดแสดงว่ามันไม่เต็มอะดิเพราะว่าตัณหาเสมอด้วยแม่น้ำไม่มีอันนั้นคงพอไปดูอรรถกถาแล้วถ้าแปลแบบนี้ไม่ใช่แล้วต้องแปลว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีก็ต้องอ้างอิงที่มาเพื่อให้เห็นชัดเจนว่าตกลงว่าคำเนี้ยจะหมายความว่าไงกันแน่อ้างอิงที่มา
ในพระไตรปิฎกเล่มที่25ปุถกนิกายธรรมบทภาษาบาลีว่านัตถิตัณหาสมานาทีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาเห็นตัวบาลีแล้วก็พึงเข้าใจว่าสมาเนี่ยมาติดกับตัณหาไม่ใช่สมาติดกับนาทีแต่เราเคยได้ยินได้ฟังว่านัตถิตัณหาสมานาทีอย่างเงี้ยถ้าแบบนี้เราก็เข้าใจผิดแหละเมื่อมาดูตัวบาลีแล้วมันไม่ใช่นี่ไปดูคำอธิบายดูคำแปลก็แปลว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีก็แปลแบบนี้อืมอืมอธิบายอรรถกถาในคาถาธรรมบทเนี่ยท่านก็กล่าวไว้เฉพาะบาลีอย่างเดียวส่วนรายละเอียดหรือว่าข้อปลีกย่อยคำอธิบายขยายความเนี่ยก็ต้องไปดูในคาถาในอรรถกถาเขาตั้งบทตัณหาสมาเลยเนี่ยแสดงว่าสมานี่ต้องติดกับตัณหาแน่นอนเพราะว่าเขาตั้งบทเนี่ยบทว่าตัณหาสมาอธิบายว่าเวลาเต็มเวลาพร่องเวลาแห้งของแม่น้ำทั้งหลายมีแม่น้ำคงคาเป็นต้นก็ย่อมปรากฏแม่น้ำทั้งหลายนะในบรรดาแม่น้ำในนี้เขาก็ยกแม่น้ำคงคาเพราะว่าแม่น้ำคงคานี่เป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศอินเดียเวลาพร่องเวลาเต็มบางทีก็เต็มบางทีก็พร่องบางทีก็แห้งแม่น้ำเนี่ยนะแม่น้ำทั่วไปในนี้เขายกตัวอย่างแม่น้ำคงคาแต่ว่าเวลาเต็มหรือเวลาแห้งของตัณหาเนี่ยไม่มีเลยมันมีแต่พร่องอย่างเดียวงั้นก็เลยเขาก็เลยแปลว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีเพราะอาจว่าให้เต็มได้โดยยากมันไม่เต็มจริงๆเหรอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลองตั้งข้อสังเกตดูสิว่าตัณหาคือความอยากเนี่ยที่ว่ามันไม่เต็มเนี่ยหรือว่ามันเต็มยากอืมในนี้เขาบอกว่าเต็มยากนะไม่ได้บอกว่าไม่เต็มนะเต็มยากแสดงว่ามันเต็มมันเต็มก็มีสิแต่ถ้าในที่นี้ไม่เต็มหรอกมันมันหายไปเลยแหละมันเต็มมันไม่มีหรอกเต็มตัณหาเนี่ยนอกจากว่ามันหายไปเลยคือหมายความมันไม่มีตัณหาเลยแต่เราก็ต้องอธิบายไปตามศัพท์ที่เขาว่าเนี่ยบอกว่ามันเต็มยากมันเต็มยากจริงๆหรือเปล่าลองลองตั้งข้อสังเกตว่าถ้าว่าความอยากตัณหาในที่นี้ความอยากแปลว่าความอยากโลภะถ้าพูดถึงเนื้อหามันก็มี3กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามี3ความอยากในกามความอยากในภพความอยากในสิ่งที่ไม่ใช่ภพปราศจากภพที่เขาอธิบายว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิจึงเรียกว่า
สัทธตทิฏฐิหรืออุเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์นั่นเนี่ยชื่อว่าเป็นวิภวตัณหาเนี่ยนะความเห็นว่าขาดศูนย์มันก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นความหลงอย่างหนึ่งซึ่งมันแต่ในที่นี้เราจะอธิบายถึงว่ากามตัณหาอยากมีอยากเป็นก็เป็นภวตัณหาอยากได้อยากได้ก็โลภะมูลโลภะมูลจิตเนี่ยอยากได้เวลาคนเราอยากได้อะไรเนี่ยอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้แต่พอได้แล้วก็อยากได้มากขึ้นกว่าเดิมนะอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดอยากเป็นอันนั้นอยากเป็นอันนี้แต่พอได้เป็นแล้วก็อยากเป็นใหญ่ขึ้นไปอีกอย่างนี้เป็นต้นแล้วความโลภถ้าความโลภจะจัดเป็นอะไรความโลภก็จัดเป็นกามตัณหาอยากได้แล้วก็อยากเป็นก็เป็นภวตัณหาส่วนมากอยากได้อยากเป็นเนี่ยมันจะเห็นชัดส่วนวิภวตัณหาเนี่ยก็เป็นตัณหาที่ต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดว่าตกลงว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยวิภวตัณหาเนี่ยมันมีวิมาข้างหน้าเนี่ยอยากมีอยากเป็นน่ะเข้าใจน่ะอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่อยากมีโน่นอยากมีนี่ถ้าอยากมีนี่เหมือนมันก็ไปเข้าโลภะเนี่ยอยากมีมันก็ต้องโลภดิหรือว่าอยากเป็นอยากเป็นก็เป็นภวตัณหาแต่ในที่นี้เขาใช้คำว่าตัณหาก็ต้องพูดรวมๆกันไปว่าความอยากแต่จะอธิบายขยายความให้เห็นชัดว่าความอยากในที่เนี้ยหมายถึงโลภะกับโทสะโทสะจริงๆแล้วโทสะมันก็เป็นมันเป็นอีกรากหนึ่งนะมันมีโลภะมูลโทสะมูลโมหะมูลมันเป็นอีกรากหนึ่งแต่พูดถึงถ้าตัณหานี่มันก็จะต้องเป็นโลภะมูลความอยากความปรารถนาในเรื่องของพูดถึงว่านัตถิตัณหาสมานาทีเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของอุบาสก5 คนอุบาสก5 คนก็เป็นเรื่องที่เข้ามาประกอบซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสคาถานี้ว่านัตถิตัณหาสมานาทีในเรื่องของบาสก5 คนแต่ในเรื่องของบาสก5 คนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอธิบายขยายความมากเท่าไหร่ก็คือมีแค่เนี้ยถ้าอธิบายจะตัณหาสมานะจริงๆแล้วคาถานี้มียาวแต่ว่าเราในเมื่อเราจะบรรยายเรื่องตัณหาเราก็ยกมาเฉพาะบาทเดียวก็คือแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีอธิบายบทนี้ก็มีนิดเดียวถ้าจะบรรยายแค่นี้ก็คงจะไม่เข้าใจกระจ่างชัดได้ก็ต้องเพิ่มเติม
เอาเรื่องอื่นมาเพิ่มเติม ในเรื่องของลูกสุกรลูกสุกรนี่จะมีอธิบายขยายความเรื่องตัณหาเยอะหน่อย แล้วก็จะเข้าใจได้ดี ในเมื่อเขาอธิบายมากก็ย่อมจะเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่า ทั้งเรื่องบาศก5 คนก็ดี เรื่องลูกสุกรก็ดี ก็อยู่ในหมวดตัณหาวรรคเหมือนกัน อยู่ในภาคที่ 8 อยู่ในกลุ่มเดียวกันในเรื่องของตัณหา ในเรื่องของลูกสุกรนี้ก็ปรารภถึงพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันจงปรารภนางลูกสุกรตัวหนึ่งตัดพระธรรมเทศนานิว่ายถาปีมูเลอย่างนี้เป็นต้นอธิบายว่าวันหนึ่งพระบรมศาสดาเข้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาตทอดพระเนตรเห็นนางลูกสุกรนางซึ่งแสดงว่าลูกสุกรเป็นตัวเมียจึงได้ทรงทำการแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏพระอานนท์ทรงเห็นพระอานนท์นี่เวลาไปบิณฑบาตนี่ก็จะเดินข้างหลังของพระพุทธเจ้านะแต่ว่าพระพุทธเจ้าเห็นลูกสุกรนั่นก็เปล่งแล้วก็ทำการแย้มพอพระพุทธเจ้าทำการแย้มเนี่ยแย้มนี่ไม่ใช่ยิ้มนะแย้มแสดงว่าพอแย้มปุ๊บแสงก็ออกจากพระโอษฐ์ก็มีแสงแวบๆเหมือนกับกลางวันนะยังมีแสงพระอานนท์ก็ต้องเป็นผู้สังเกตสังกาว่าถ้าเห็นแสงแวบๆข้างหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้านี่แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงการแย้มพระโอษฐ์พระอานนท์ก็กราบทูลถามว่าพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงการทำแย้มให้ปรากฏคงทราบขอทราบสาเหตุมีเหตุอะไรแย้มนี่ต้องมีเหตุนะถ้าไม่มีเหตุพระเจ้าคงไม่แย้มพระอานนท์ก็ถามถึงสาเหตุพระพุทธเจ้าตรัสถามว่าอานนท์เธอเห็นลูกสุกรนั่นไหมเห็นพระเจ้าข้าอานนท์ก็กราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่านางลูกสุกรเดิมนั้นเป็นแม่ไก่อยู่ที่ใกล้โรงฉันแห่งหนึ่งในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่ากักกุสันทะเดิมเป็นไก่ลูกสุกรตัวเนี้ยในศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากักกุสันทะเนี่ยก็เป็นไก่แล้วยังไงต่อไก่เนี่ยได้ฟังเสียงประกาศของธรรมะของภิกษุผู้เรียนกรรมฐานสาธยายวิปัสสนากรรมฐานนี่พอฟังแล้วเนี่ยแสดงว่าฟังนี่ไม่ใช่ฟังธรรมดานะฟังและใส่ใจด้วยนะไกลเนี่ยแค่ฟังพระสาธยายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็ตั้งใจฟังนะก็ถือเอาเสียงเป็นอารมณ์จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปเกิดเป็นคนไปเกิดในราชตระกูลด้วยนะเป็นราชธิดาพระนามว่าอุปรีไก่ไปเกิดเป็นคนต่อมาพระนางก็จะเดินกรรมฐานได้ปฐมฌาน
ไปเกิดในพรหมโลกไก่นะฟังเสียงพระสาธยายวิปัสสนากรรมฐานจุติแล้วมาเกิดเป็นคนเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ปฐมฌานไปเกิดเป็นพรหมพอพรหมแล้วจุติจากพรหมเป็นลูกสุกรเลยเนี่ยถึงบอกว่าบุญน่ะทำมาน้อยเนี่ยทำมาน้อยยังไงก็คือไก่เนี่ยฟังเสียงพระสวดวิปัสสนาก็มาเกิดเป็นคนพอคนเจริญวิปัสสนาปฐมฌานนี่ก็สมถะดิเจริญสมถะได้ปฐมฌานไปเกิดเป็นพรหมพอจะจุติจากพรหมแล้วเป็นเกิดลูกสุกรเลยเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยนะเนี่ยลูกสุกรตัวนี้แหละก็คือที่มาปรากฏพระพุทธเจ้าทรงทราบทรงเห็นลูกสุกรตัวนี้จึงชี้ให้พระอานนท์ดูว่าอานนท์เธอเห็นลูกสุกรนั้นไหมอานนท์ก็กล่าวทูลว่าเห็นพระเจ้าค่ะลูกสุกรเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเป็นไก่แล้วก็ฟังพระสาธยายมนต์วิปัสสนาแล้วก็มาเกิดเป็นคนเจริญธรรมถะแล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมพอไปเกิดเป็นพรหมก็จะจิติก็มาเป็นลูกสุกรตัวนี้โอ้ภิกษุทั้งหลายก็มีพระอานนท์เป็นประธานก็สนับเรื่องนั้นแล้วก็โอ้สังเวชใจมากเลยโอ้คนเรานี่นะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเพราะอะไรกันหนอนี่ยังไม่จบนะพระศาสดาก็ตัดต่อไปอีกว่าโทษแห่งราคะตัณหาเนี่ยทำให้ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดทรงภาษิตพระคาถานี้แปลเป็นภาษาไทยว่าต้นไม้เมื่อรากไม่มีอันตรายยังมั่นคงถึงบุคคลตัดแล้วย่อมงอกขึ้นได้อีกทีเดียวแม้ฉันใดทุกนี้เมื่อตัณหานุสัยอันบุคคลยังขจัดไม่ได้แล้วย่อมเกิดขึ้นร่ำไปแม้ฉะนั้นกระแสแห่งตัณหาวิจริต36อันไหลไปในอารมณ์เป็นที่พอใจเป็นธรรมชาติกล้าย่อมมีแก่บุคคลใดความดำริทั้งหลายอันใหญ่อาศัยราคะย่อมนำบุคคลนั้นผู้มีทิฏฐิชั่วไปกระแสแห่งตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวงตัณหาดุจเถาวัลย์แตกขึ้นแล้วย่อมตั้งอยู่ก็ท่านทั้งหลายเห็นตัณหานั้นเป็นดังเถาวัลย์เกิดแล้วจงตัดรากเสียด้วยปัญญาเถิดโสมนัสทั้งหลายที่ซ่านไปและเปื้อนตัณหาดุจยางเหนียวเน้นนะเดี๋ยวโยมจำประโยคนี้ไว้นะโสมนัสทั้งหลายที่ซ่านไปและเปื้อนด้วยตัณหาดุจยางเหนียวเดี๋ยวจะมีอธิบายประโยคนี้เน้นเฉพาะประโยคนี้ย่อมมีแก่สัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายนั้นอาศัยความสำราญจึงเป็นผู้แสวงหาความสุขนรเหล่านั้นแลย่อมเป็นผู้เข้าถึงชาติชราหมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนห้อมล้อมแล้วย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายอันนายพรานดักได้แล้วฉะนั้นหมู่สัตว์ผู้คล้องอยู่ในสังโยชน์และกิเลสเครื่องข้องย่อมเข้าถึงทุกข์บ่อยๆอยู่ช้านานหมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนร้อมไว้แล้วย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายที่นายพรานดักได้แล้วฉะนั้นเพราะเหตุนั้นภิกษุหวังทำเป็นที่สำรอกกิเลสแก่ตน
พึงบรรเทาตัณหาผู้ทำความดิ้นรนเสียญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในที่นี้เขาบอกว่ารากรากแห้งรากของต้นไม้นี่แห้งก็คือแผ่ไปในทิศทั้ง4แล้วก็ตรงลงไปเป็นรากแก้วเนี่ยก็มี5ทิศแผ่ไปในทิศทั้ง4แล้วก็ปักลงไปในดินเนี่ยเป็นรากแก้วเนี่ยไม่มีอันตรายถึงแม้ว่าคนจะตัดต้นมันนะเหลือแต่ตอนะแต่รากมันยังดีอยู่เราไม่ได้ไปตัดรากมันนี่ไปตัดแต่ต้นมันก็เหลือแต่ตอแต่รากมันยังอยู่รากมันยังอยู่มันก็งอกขึ้นมาอีกงอกขึ้นมาอีกก็เหมือนกับว่ากิเลสที่เราละได้แล้วเนี่ยมันตัดออกแต่ว่ามันยังไม่เป็นโลกุตระเนี่ยที่เราละตัณหานุสัยเนี่ยมันก็ละได้บ้างแต่ว่ามันยังไม่เป็นสมุจเฉทประหารนะก็เหมือนเขาไปตัดต้นมันน่ะแต่ตอมันยังอยู่รากมันยังอยู่มันก็งอกขึ้นมาอีกแสดงว่ามันตัดตัณหามันยังไม่เป็นสมุจเฉทประหารมันยังไม่เป็นโลกุตระเนี่ยมันเป็นแค่โลกิยะเนี่ยก็เรียกว่าเพราะฉะนั้นอันพระอรหันตมรรคญาณยังไม่ขจัดคือยังตัดไม่ได้ก็ต้องมาเกิดใหม่ในภพมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็อธิบายต่อไปเรื่อยๆบอกว่าความดำริทั้งหลายชื่อว่าเป็นธรรมธาตุใหญ่แล้วก็อธิบายถึงตัณหาวิจริตอ่า18ทำภายใน18ภายนอก18ก็เป็น36ตามที่ว่าไปเมื่อกี้นี่ตัณหาวิจริต36เนี่ยบทว่าโสมนัสโสมนัสสานิภาษาบาลีว่าโสมนัสสานิเนี่ยโสมนัสทั้งหลายเห็นปานนั้นย่อมมีแก่สัตว์ผู้เป็นไปในอำนาจแห่งตัณหาโสมนัสในที่นี้หมายถึงโสมนัสที่เป็นญาณวิปยุตอยู่ในหมวดของโลภะมูลจิตญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ยจะบอกว่าโสมนัสที่เป็นญาณวิปยุตเนี่ยอยู่ในหมวดของโลภะมูลจิตเนี่ยเวลาคนเรามีความสุขมีความสำราญเนี่ยมันเป็นความสุขมันเป็นความสำราญที่เป็นเจือไปด้วยตัณหาก็คือเป็นโสมนัสที่เป็นญาณวิปยุตอยู่ในหมวดของโลภะมูลจิตเราเข้าใจว่าเนี่ยเป็นความสุขเป็นความสำราญนี่เขาบอกว่าบทว่าเตสาตสิตาบุคคลเหล่านั้นคือเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งตัณหาเป็นผู้อาศัยความสำราญคืออาศัยความสุขได้แก่แสวงหาความสุขหรือเสาะหาความสำราญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาเราหรือคนทั่วไปเนี่ยแสวงหาความสุขหรือเสาะหาความสำราญเข้าใจว่าเป็นความสุขเป็นความสำราญอยากจะหาความสุขหาความสำราญโดยการดื่มสุราเที่ยวกลางคืนหรือเสพคำกาเมสุมิจฉาจารอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเอ่อหาความสุขหาความบันเทิงโดยการที่
เป็นไปในทางยินดีพอใจในอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าพอใจอันนี้พูดถึงว่าเป็นไปตามทำนองคองธรรมก่อนนะก็ยังเข้าลักษณะนี้อยู่ดีอืมแสวงหาความสุขแสวงหาความสำราญเอาชนิดที่ว่าอ้าวก็ไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวช็อปปิงเที่ยวสำเริงสำราญเอาแค่ว่าถูกต้องตามทำนองของธรรมก่อนก็ยังเข้าลักษณะว่าตัณหาอยู่ดีเป็นกามตัณหายิ่งร้ายกว่านั้นอีกแสวงหาความสุขแสวงหาความสำราญโดยผิดทำนองของธรรมเช่นไปดื่มสุรานี่ก็ผิดศีล5แล้ว ไปทำกาเมสุมิจฉาจารก็ผิดศีลข้อ3แล้วอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าไปเที่ยวลักไปเที่ยวขโมยด้วยอำนาจแห่งความโลภบางคนถึงก็ทำร้ายกันทะเลาะกันวิวาทกันแก่งแย่งกันฆ่ากันที่สุดก็ฆ่ากันก็มีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ยังพอเห็นปัจจุบันนี้ก็มีสงครามทำร้ายกันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ตู้มทีเดียวตายหลายคนเลยเรียกว่าตายเป็นเบื่อก็ว่าได้นะตายเป็นร้อยตายเป็นพันก็มีนี่เพราะอะไรเพราะความโลภโลภะมูลจิตเนี่ยแสวงหาในทางที่ว่าไม่มีที่สิ้นสุดอะอยากได้อยากมีอยากเป็นอันนั้นมันเหตุเกิดสงครามนะมันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นแหละมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกมันก็อยากได้อยากมีอยากเป็นไปเรื่อยอะแล้วเมื่อไรมันจะพอมันไม่มีทางพออย่างพระเจ้าพระเจ้าอ่าอะไรล่ะมีเคยเอ่อครอบครอบครองในมนุษย์โลกยังไม่พอยังไปครอบครองบนสวรรค์อีกนะมันก็ยังไม่พออีกแหละเพราะนั้นว่าตัณหานี่มันร้ายกาจมากนะความโลภเนี่ยมันไม่รู้จักเต็มสักทีมันไม่เต็มมันเต็มยากนะถ้าเราพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องสังเวชนะสังเวชเหมือนกับบอกโอ้มันแสวงหาความสุขนะที่ว่าความสุขความสำราญเนี่ยแสวงหาคิดว่ามันเป็นความสุขความสำราญนะโดยที่แท้แล้วมันไม่ใช่เลยมันเป็นการแสวงหาความทุกข์มันคือความทุกข์นะเราจะเห็นหรือเปล่าว่าโอ้นี่เราแสวงหาเราอยากได้สุขแต่กลับเป็นทุกข์นะถ้าผู้พิจารณาด้วยปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่สุขเนี่ยมันทุกข์เนี่ยพระเจ้าตรัสว่ามันไม่มีสุขหรอกมันมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละสุขมันไม่มีหรอกมันมีแต่ความทุกข์เท่านั้นแหละแต่ว่าเราเข้าใจว่าเป็นความสุขมันวิปลาสแหละมันเป็นความเห็นผิดนะเห็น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 ทุกข์ว่าเป็นสุขอะนั่นน่ะเห็นผิดแล้วจริงๆมันคือความทุกข์เช่นว่าแสวงหาความสุขเสาะหาความสำราญเนี่ยพิจารณาดูให้ดีว่าเราแสวงหาอะไรตกลงว่ามันสุขหรือมันทุกข์พิจารณาดูให้ดีอ่าแสวงหาทุกข์แสวงหาทุกข์ทั้งนั้นเลย
ไม่มีสุขเลยอ่าเพราะว่าสุขมีอย่างเดียวคือสุขคือพระนิพพานสุขด้วยความสงบก็ยังสุขไม่แท้อืมนัตนัตถิสันติปรังสุขังอะก็นัตถิสันติปรังสุขังอะสุขเสมอด้วยความสงบไม่มีออันนั้นน่ะสุขอันนั้นน่ะสุขเสมอด้วยความสงบสุขที่เกิดจากความสงบสุขที่จะมาเทียบเท่าความสุขที่เกิดจากความสงบไม่มีสงบในที่นี้คืออะไรสงบคือนิพพานสุขสงบตัวนี้นะสันติตัวเนี้ยแต่ว่าสุขสงบถ้าสุขสงบธรรมดาเนี่ยมันก็ยังมันก็ยังไม่สงบแท้ถ้ามันสงบเดี๋ยวมันก็ไม่สงบแสดงว่ามันยังไม่ใช่สุขแท้สิถ้าสุขแท้มันต้องสุขสงบสงบแล้วก็นิพพานสันติเพราะว่านิพพานก็มีสันติเป็นอาอะสันติสุขังเนี่ยสุขอื่นเสมอด้วยความสงบเนี่ยสันติตัวนี้หมายถึงนิพพานต้องหมายถึงนิพพานเท่านั้นถึงจะสงบแท้และก็บอกว่าถ้าสุขก็ต้องนิพพานเท่านั้นสุขอย่างอื่นไม่มีอืมเอาเวลาเราอ่าเราเจริญเรานั่งกรรมฐานมีความสุขสุขนั้นมันสุขสุขเกิดจากความสงบนะสุขที่เรานั่งกรรมฐานสมถกรรมฐานก็ดีสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานมันมีสุขแต่อสุขอันนั้นมันไม่ใช่สุขมันยังไม่เป็นโลกุตระมันเป็นแค่สุขที่เป็นโลกิยะมันเป็นลักษณะของปัจจัทธิที่สะกิเลสมันสงบไปเฉยๆบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าไหนพระอาจารย์บอกว่าสุขไม่มีไงอ้าวแล้วในเวลาเรานั่งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนี่มันสุขทำไมทำไมมีสุขอะอันนั้นมันเป็นสุขแค่โลกิยะยังไม่ใช่สุขแท้เพราะว่าสุขแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปมันไม่เที่ยงแท้มันไม่ใช่สุขสงบยังไม่ใช่สุขนิพพานมันก็เป็นสุขไม่แท้แต่ก็ยังดีแต่ก็ยังดีถ้าเราแสวงหาความสุขด้วยความสุขสงบอาแสวงหาความสุขความสำราญเนี่ยสำราญนี่ไม่ใช่สมถะวิปัสสนาแล้วมันก็เป็นสำราญอะไรก็ไม่รู้ไปดูหนังฟังเพลงอะไรก็ไปมันก็เป็นความสำราญอย่างนั้นไปแต่ความสุขน่ะก็ยังพอเข้าเขาได้บ้างว่าเป็นสุขสงบไปเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ยังพอได้สุขบ้างอันนั้นก็ยังพอมาเดินถูกทางแล้วอืมถึงแม้ว่าสุขมันยังไม่ใช่สุขแท้แต่มันก็มาถูกทางแล้วแหละมันก็ควรจะเป็นน่ะควรจะแสวงหาควรจะเสาะหาสุขคือความสงบนี่ถึงจะเป็นหนทางแห่งความหลุดพ้นหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วทีนี้เขาก็บอกต่อว่านระเหล่านั้นผู้เห็นปานนี้ย่อมเข้าถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายฉะนั้นจึงเป็นผู้เข้าถึงชาติและชราอืมในที่เนี้ยที่เขาอธิบายว่าแสวงหาความสุขความสำราญเนี่ยหมายความว่ามันเป็นโสมนัสที่เจือไปด้วยตัณหาแปดเปื้อนไปด้วยตัณหาก็คือโสมนัสที่เป็นญาณวิปยุตอยู่ในโลภะมูลจิตเพราะนั้นนรเหล่านั้นจึงเป็นผู้เข้าถึงชาติและชรา
เขาก็อธิบายต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายผู้อันตัณหาทำความสะดุ้งล้มไว้แล้วเมื่อภิกษุปรารถนาหวังอยู่ซึ่งธรรมที่สิ้นกำหนัดคือพระนิพพานอันเป็นที่ไปปราศจากกิเลสมีราคะเป็นต้นเพื่อตนพึงบรรเทาคือพึงขับไล่นำออกทิ้งเสียซึ่งตัณหาเห็นไหมผู้ทำความสะดุ้งนั้นด้วยพระอรหัตมรรคทีเดียวคือละด้วยอะไรต้องอรหัตมรรคเท่านั้นปัญหาปัญหาในที่เนี้ยต้องทำลายด้วยอรหัตมรรคเท่านั้นมันถึงจะหมดสิ้นกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารนะมันไม่เหลือเลยนะอรหัตมรรคเนี่ยมันตัดไม่เหลือเลยนะมันตัดบัวไม่เหลือใยเลยแหละเพราะอนาคามิมรรคมันยังเหลืออยู่นะอวิชชามันยังตัดไม่ขาดนะดังนั้นต้องอรหัตตมรรคเท่านั้นเนี่ยตัดตัณหาเนี่ยแล้วก็ถึงพระนิพพานอืมแล้วก็ในการจบเทศนาชนไปนั้นมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องของนางลูกสุกรนี่ก็มีปรากฏในธรรมบทแล้วลูกสุกรตัวเนี้ยในสมัยของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็เป็นลูกสุกรแล้วก็เขามีกล่าวต่อไปอีกแล้วลูกสุกรตัวนั้นน่ะต่อไปจะเป็นอะไรต่อไปก็เวียนว่ายตายเกิดไปหลายภพหลายชาติเลยทีเดียวเกิดเป็นนั่นเป็นนี่เกิดไปเรื่อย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 ผลที่สุดก็มาเป็นคนมาเป็นคนนางลักษุกรนั่นมาถึงนี่แหละนางสุกรน่ะเกิดเป็นภรรยาของมหาเศรษฐีแล้วก็นะฟังพระท่านปรารภบอกว่าลูกสุกรตัวนั้นน่ะมาเกิดเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีแล้วหนอเนี่ยคำว่าลูกสุกรเนี่ยลูกสุกรตัวนั้นน่ะหมายถึงลูกสุกรที่พระพุทธเจ้าเคยชี้ให้พระอานนท์ดูลูกสุกรที่พระพุทธเจ้าเคยชี้ให้พระอานนท์ดูน่ะเดี๋ยวเนี้ยก็มาเกิดเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีแล้วหนอพอนางได้ฟังคำนั้นก็ระลึกชาติได้บอกโอ้เรานี่เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วนะที่ท่านพูดเนี่ยหมายถึงนางลูกสุกรที่พระพุทธเจ้าเคยชี้ให้พระอานนท์ดูน่ะแล้วก็เกิดเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติเดี๋ยวนี้มาเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีนี่ก็ระลึกชาติได้ขอบวชขอสามีบวชสามีก็ให้บวชในสำนักของพระเทรีฟังพรรณนามหาสติปัฏฐานสูตรในติสสมหาวิหารเนี่ยในสมัยของพระเจ้าพระทุตตคามนีอภัยนี่โอ้สมัยที่ว่าในศรีลังกาแล้วนะผ่านมาหลายยุคหลายสมัยเลยบรรลุเป็นโสดาปัตติผลชื่อว่าสุมนาเทวีแล้วก็กลับไปบ้านมารดาบิดาไปอยู่ในบ้านนั้นฟังอาสีวิสูมามสูตรในกัลลกะมหาวิหารบรรลุเป็นพระอรหันต์นี่ก็เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนางสุกรลูกสุกรตัวนั้นน่ะทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้ชี้ให้พระอานนท์ดูว่าอานนท์
เห็นลูกสุกรตัวนั้นไหมเห็นพระเจ้าข้าเนี่ยก็นั่นแหละก็เพื่อจะบันทึกไว้บันทึกว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยชี้ให้พระอานนท์ดูว่านี่นางลูกสุกรตัวเนี้ยเดิมเนี่ยเขาเป็นไก่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากักุสันทะแล้วก็มาเกิดเป็นคนพอเกิดเป็นคนแล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมพอเกิดเป็นพรหมแล้วก็มาเกิดเป็นลูกสุกรตัวเนี้ยในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นลูกสุกรพระพุทธเจ้าก็ชี้ให้พระอานนท์ดูก็บันทึกไว้แล้วก็ต่อมาสมัยต่อมาอีกหลายร้อยปีมาถึงศาสนาของพระเจ้าทุตตคามณีอภัยนี่ในศรีลังกาแล้วนะก็ประมาณ200 ถึง 300 ปีเนี่ยก็ลูกสุกรตัวนั้นน่ะก็มาเกิดเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีเนี่ยก็มีพระรูปหนึ่งท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็ทราบท่านก็เลยบอกว่าลูกสุกรตัวนั้นน่ะที่พระพุทธเจ้าเคยชี้ให้พระอานนท์ดูเดี๋ยวนี้มาเกิดเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีแล้วหนอนางได้ฟังในนั้นก็ท่านกล่าวหมายถึงเราเนี่ยแสดงว่าแล้วก็ย้อนระลึกชาติได้กลับไปหมายถึงเรานี่แหละเคยเกิดเป็นลูกสุกรที่พระพุทธเจ้าชี้ให้พระอานนท์ดูแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติมาเกิดเป็นภรรยาเศรษฐีสลดใจก็เลยขอบวชเพราะว่านั่นแหละพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าด้วยอำนาจของตัณหาราคะเนี่ยก็ทำให้คนต้องมาเวียนมาว่ายมาตายมาเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วเกินแล้วทางเขาก็อธิบายว่าตัณหาราคะมันก็เหมือนยางเหนียวเราก็เปรียบเหมือนว่ารากของต้นไม้ที่มันแผ่ไปในทิศทั้ง4แล้วก็รากแก้วที่มันปักลงไปในดินถึงแม้ว่าคนจะตัดต้นมันเหลือแต่ตอมันก็งอกขึ้นมาได้ฉันใดตัณหานุสัยที่อยู่ในจิตในใจของคนเราเนี่ยมันก็เหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะเวียนว่ายตายเกิดไปหลายภพหลายชาติแล้วบางทีเราก็ละมันได้ตัดมันได้ด้วยอำนาจของวิคัมภนะก็ดีตัดมันได้แต่มันก็ไม่เป็นโลกุตระนะตัดมันได้แค่นิดหน่อยนะหรือทำให้มันเป็นเบาบางไปแต่มันตราบใดที่มันยังไม่เป็นโลกุตระนะยังไม่บรรลุเป็นพระโสดาปัตติผลขึ้นไปนะมันก็ยังเป็นโลกิยะเป็นปุถุชนอยู่นั่นแหละมันก็สามารถที่จะเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับลูกสุกรตัวนั้นที่ไปเกิดเป็นพรหมนะพอจุติจากพรหมก็ไปเกิดเป็นลูกสุกรเลยเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยแล้วก็มาเกิดไปเกิดมาเกิดไปเกิดมาหลายภพหลายชาตินี่ที่กล่าวที่ท่านว่าไว้เนี่ยก็กล่าวเพียงย่อๆนะอาจจะมากกว่านั้นนี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อพูดถึงตัณหาความอยากเนี่ยถ้าพูดให้เห็นชัดว่าเราแสวงหาความสุขความสำราญกันเนี่ยเราก็เข้าใจว่าอยากจะหาความสุขไปทำไงดีเราลองสมมุติดูสิถ้าเราอยากจะหาความสุขเนี่ยเราอยากไปทำอะไรลองนึกดูไปดูหนังไปฟังเพลงไปเที่ยวไปหาความสุขความสำราญอย่างนั้นใช่ไหมนั่นแหละเขาก็บอกว่านั่นแหละมันเป็นโสมนัสที่เป็นญาณวิปยุตเป็นโสมนัสที่
ไม่ประกอบด้วยญาณและมันเป็นโลภะมูลจิตแล้วมันเป็นไงต่อมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่รู้จักจบจักสิ้นนั่นเพราะว่ามันไม่มาทางนี้นี่มันไม่มาเจริญสมถกรรมฐานไม่เจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่มันไม่มาทางวิวัตตาเนี่ยถ้าเราอยากแสวงหาความสุขที่แท้จริงเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเพื่อตัดกิเลสตัณหาราคะเป็นสมุจเฉทประหารเด็กอย่างนี้ดิที่หนทางที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้องตัดตัณหาราคะด้วยอรหัตธรรมะเท่านั้นก็ต้องคือการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมันถึงจะตัดได้ต้องเป็นโลกุตระมันถึงจะตัดได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วเราก็ยังหาความสุขความสำราญโดยแบบโลกอยู่ก็ต้องเวียนว่ายใจเกิดอย่างนั้นแหละก็เป็นทุกข์ล่ำไปเมื่อไหร่จะเบื่อล่ะยังไม่เบื่อยังไม่หน่ายก็ยินดีพอใจกับตัณหาราคะเรื่อยไปวันไหนมันเบื่อมันหน่ายก็คงจะพอกันทีแล้วนะถ้าเกิดมันเบื่อหน่ายขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะก็แสดงว่านิพพิทายานเนี่ยมันเริ่มจะได้นิพพิทาเนี่ยเริ่มพิทายานเนี่ยอย่างอ่อนแล้วก็พอเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมันก็จะเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนิพพิทายานเนี่ยก็มันก็จะต้องแก่ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละถ้ามันแก่เองไม่ได้เจริญสมถกรรมฐานไม่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานมันแก่เองนิพพิทายานเนี่ยมันแก่มันเองก็แสดงว่าเต็มแล้วบุญบารมีเต็มแล้วเหมือนยศกุลบุตรเนี่ยบุญบารมีเต็มแล้วนิพพิทายานนี่เกิดขึ้นอย่างแก่กล้าจึงได้เดินไปหาพระพุทธเจ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์อันนั้นนิพพิทายานเกิดขึ้นอย่างแก่กล้าบุญบารมีที่สั่งสมมานี่เต็มแล้วไม่ได้เจริญสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมันนิพพิทายานมันก็เกิดขึ้นแก่กล้าเองส่วนผู้ที่มีนิพพิทายานยังไม่แก่กล้าก็ต้องทำให้มันแก่กล้าด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่ออบรมสั่งสมสติปัญญาให้แก่กล้าขึ้นเพื่อจะได้มีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้แล้วถ้าเกิดยังไม่เกิดล่ะนิพพิทายานเนี่ยมันยังไม่เกิดมันยังไม่เบื่อไม่หน่ายมันก็ต้องแสวงหาความสุขความสำราญอย่างโลกก็อย่างที่เราเห็นน่ะถ้าตามธรรมดาตามทำนองของธรรมตามชาวบ้านทั่วไปที่แสวงหาอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าเขาก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยของเขานั่นแหละก็ถ้าทำบุญทำกุศลบ้างก็คงจะได้ไปเกิดเป็นบนสวรรค์หรือบนพรหมโลกอะไรตามเหตุตามปัจจัยแต่ถ้าตรงกันข้ามไปแสวงหาความสุขความสำราญที่มันผิดทำนองของธรรมเนี่ยไปผิดศีลผิดธรรมมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ดิยิ่งก็ไปตกนรกหมกไหม้มันก็ยิ่งไปกันใหญ่คราวนี้มันลงลึกเลยไม่มีโอกาสได้โงหัวขึ้นมาได้แล้วนะยิ่งปัจจุบันที่เราเห็นกันชัดเนี่ยพิจารณาดูก็แล้วกันนะเราก็คงจะไม่ไปร่วมสงครามกับเขาหรอกนะแต่ก็
ให้พิจารณาดูเฉยๆว่าเนี่ย เห็นไหมความโลภของคนน่ะมันเป็นยังไง มันไม่รู้จักพอสักทีเนี่ยที่มันฆ่ากันเบียดเบียนกันเนี่ยก็เพราะความโลภใช่ไหมเมื่อเราเห็นโทษของความโลภแล้วเนี่ย เราก็จะต้องอย่าไปตกในอำนาจของมันนะเดี๋ยวมันจะโลภมากไปกันใหญ่นะมันจะไปทำบาปทำกรรมเนี่ยมันก็ไม่ควรทำเนี่ยด้วยอำนาจของความโลภเนี่ยโลภได้มันก็โลภมันก็มีทั้งนั้นแหละโลภอะมันจะตัดไม่ได้มันก็ต้องโลภแต่ว่าถ้าโลภถ้ามันทางที่มันถูกมันต้องมันก็ทำไปตามโลกแต่ว่าถ้าโลภแล้วมันไปทำผิดศีลผิดธรรมไปทำบาปทำกรรมอันนั้นไม่ควรทำควรละเว้นเด็ดขาดเพราะว่าทำแล้วต้องมาเดือดมาร้อนมาต้องมาตกนรกหมกไหม้อันนี้ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเราพิจารณาดูแล้วว่าอันนี้ผิดศีลผิดธรรมนะทำแล้วมันจะตกนรกหมกไหม้นะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะไม่มันก็ต้องเป็นทำปาณาติบาตอะนะก็ต้องละเว้นอ่ามารักษาศีลห้ารักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานเป็นปกติศีลรักษาศีล8ศีลอุโบสถบ้างวันพระก็ถือศีลอุโบสถอย่างนี้เป็นต้นมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ทราบถึงโทษของตัณหาราคะดังนี้แล้วก็พึงใส่ใจทำความเพียรเพื่อละกิเลสตัณหาราคะเหล่านั้นให้มันหมดไปสิ้นไปถึงที่สุดตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารด้วยอรหัตมรรคอรหัตผลเข้าสู่มรรคผลนิพพานเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับการบรรยายธรรมในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยไว้ใจให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอายุยิ่งยืนยาวนานเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยหน้าที่การงานการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเธอ